Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah. สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปตกปลาช่อนนะครับวันนี้โจทย์ของเราคือมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวเราจะไปหมายใกล้ๆบ้านเพราะว่าน้าต้องเขาพาไปดูหมายไว้เช้านี้เราจะลองไปดูนะครับจะต้องแก้มือให้ได้นะครั้งที่แล้วแห้วไป2 ไฟล์เดี๋ยวไฟล์นี้ไปติดตามกันครับฝากกดติดตามช่องเอกชาแนลใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไปเลยครับถึงแล้วครับทุกคนหมายของเราเดี๋ยวเราจะเริ่มตีกันเลยครับดูซิว่าจะมีตัวไหมกับเวลาแค่1 ชั่วโมงเราลงไปข้างล่างครับหมายสวยนะครับมีเสียงปลากัดตลอดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจ็ดเบ็ดหรือเปล่าแก้แห้วได้หรือเปล่าดูทรงแล้วลงแล้วครับกัดแล้วครับได้แล้วโอ้ล่วงกระจายเลยครับเห็นหรือเปล่าครับโอ้ตายแล้วอ่อนอีกแล้วครับอันนี้โอ้โหปลากัดแล้วครับวัดไม่ติดส่งแล้วนะครับมันจะกินอีกไหมเนี่ยเปิดหัวมาก็เรียบร้อยอีกแล้วอาจจะเป็นเพราะปลาตัวเล็กนะเราเน้นจากไซส์ใหญ่ๆเล็กๆเราปล่อย
กัดแล้วครับโอ้โหวัดไม่อยู่ฮะอะไรเนี่ยวันนี้โอ้ปลากัดแต่วัดไม่อยู่ตายเอาใหม่ครับ
โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชมได้แล้วฮะปลาตัวแรกโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยฮะนี่ออกมาโล่งๆเลยฮะโอ้โหใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียวดูฮะปลาช่อนหน้าจะหนาหรือเปล่าแต่ธรรมชาติแน่ๆฮะตัวแรกหลังจากที่แห้วมาหลายคลิปนะฮะยอดลุยกันต่อเลยครับเราย้ายมาฮะเมื่อตะกี้นี้มีน้าเขามากู้ตะข่ายนะฮะหมายแตกเราย้ายมาหมายใหม่จะลองดูว่าจะมีตัวไหมหมดเวลาแล้วครับวันนี้คงต้องพอแต่เท่านี้ลากันไปตรงนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนขอติดตามกันนะครับสวัสดีครับ